ฮามิเจอเธอแล้วใจมันเต้นเหมือนตอนผมผิวราบตอนนี้ผมผิวราบมากครับสำหรับผู้ชมนะครับที่มีลิสต์แบนสีส้มนะครับเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมแข่งเป็นในฟุตเทจนี้อันนี้ห้ามถ่ายนะครับแล้วเธอครับหลอกเลือกไปพบกันที่โซน A2 โอ้ชิดโอ้โทรศัพท์ด้วยไหมขอบคุณครับ โยทะเบียนเอาไว้ด้านหน้างานนะครับได้รับลิสต์แบนไว้แล้วนะครับเป็นไงบ้างพี่รวมกันที่โซน A2 นะครับที่มาจากงงแล้วก็ถึงเรื่องไม่ได้ปิดไม่ได้แค่15แล้วมั้งตอนนี้เหรอก็นี่มัน5 ถึง 15แล้วไม่เขาต้องเคลียร์คนประเด็นคือเขาประเด็นคือเคลียร์คนได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นใช่ใช่แต่ว่าเบนฟิตเราไม่ได้อยู่ทั้งหมด200ใช่100 กว่าคนน่าจะแป๊บเดียวใช้เวลาไม่นานครับเฮ้ยขอบคุณมากน้องเดี๋ยวฉันมีของมาให้เธอฟันแบสจริงเหรอแต่เดี๋ยวมันใส่เสื้อก่อนนะขอใส่เสื้อก่อนนะเราจริงใจเกินเราจริงใจเกินเหมือนกันเอาอีกนะผมหมดแล้วเหรอหมดคอนเสิร์ตแล้วจัดจะเอาอะไรอีกอะยังไม่มีท้ออันนี้อยู่7 วันนะไม่มีแบบฝากผลงานไม่มีบนหน้าอยู่7 วันนิดนึงครับเปิดใจได้เปิดตัวแค่มึงเปิดตัวเขากิ๊กแล้วเห็นไหมมึงสเปเชียลเกสเลยนะเวทียกขึ้นมาไม่มีชุดกูด้วยเหมือนกันเมียราบเขาเพิ่งมาแล้วเขาได้ไมค์เลยนะนี่รู้จักกันมา10 ปีแล้วชุดก็ชุดกูให้มึงเยอะแล้วนะไอ้สัตว์ท่านผู้ชมครับสัตว์ยังไงพอมันเป็นศิลปินปุ๊บอยู่บนเวทีไม่ว่าคนดูหรือไม่มีคนดูหรือมึงจะแบบเสียใจร้องไห้หงุดหงิดหรือที่อะไรก็แล้วแต่แม่งมึงต้องทำมันให้จบให้ได้เข้าใจป่ะแต่วันนี้มันไม่รู้สึกอย่างนั้นเว้ยวันนี้มันคือไม่ได้อยากทำให้มันจบแต่มันคือการปล่อยตัวเองไปกับโมเมนต์ต่างๆของทุกอันที่เราเซตมาว่าซีนอะคูสติกกูจะพูดเรื่องเนี้ยกูอยากพูดถึงกีตาร์ตัวเนี้ยเพราะกูไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนหรือว่าซีนที่เต้นกลางฝนที่กูอยากทำในคอนเสิร์ตมันนานมากแล้วไม่มีโอกาสได้ทำอะไรเงี้ยแล้วเปิดรถหรือว่าเวทียกแล้วแม่งแบบแสงสีเสียงแม่งมันแล้วทำให้เพลงพ่อแม่ไม่สั่งสอนซุปเปอร์สยามเดือดสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเราแย่มากทำไงดีวะเอาลบมาดิลบกันมีเบื้องหลังถ่ายเยอะว้าวมันช่างน่าเลยคนสูงคนนี้เล่นหนังไม่ได้กว่าใช่ไม่ใช่มาดีครับมาติดต่อหมดขอบคุณมากโอเคนะมีเรื่องงานเยอะนะขอบคุณมากนะเยอะมากขอบคุณมากคุณเกรทครับเดสโบยอันนี้ของอีกนิดนึงนะคะสนุกมากเลยพี่เต่าอุตส่าห์ทำเพลงให้ดังก็นึกว่าจะได้เล่นอะไรไม่มีเลยเพลง2 เพลงก็ไม่มีนะเกมนี้ทีเจชนะทุกอย่างจบให้มันทำแทนเราไหมร้องกี่ทีพูดมาร้องกี่ที3 ทีของพี่ร้องกี่ทีพี่ร้องทีเดียวตอนจบร้องทีพี่ร้องเยอะกว่าพี่ไม่พี่ร้อง2 ทีแต่มีเรื่องที่เราตรงกันก็คือเปลี่ยนชุดไม่ทันเราร้องไห้เห็นป่ะมันเข้าใจแล้วโอ้ตอนแรกก็งงว่าทำไมเปลี่ยนชุดไม่ทันต้องร้องไห้วะมันคือแบบมันมีผลกับโชว์ทั้งหมดใช่แล้วพอวันรันน่ะเราเปลี่ยนชุดไม่ทันเว้ยก็เลยแบบไม่ร้องเลยอ่ะแบบมันเสียท่อนไปท่อนนึงเลยแล้วแบบพอมันหงุดหงิดมันไม่ทันแล้วมันหงุดหงิดแล้วมันร้องใช่มันก็ไม่มีฟีลไงลูกมาเป็นที่สุดเลย
ไม่แบ่งแบ่งให้เอาติดพลังแม่ไปให้หมดแม่ให้ตอบหมดเลยนะลูกนะโอ้โหน่ารักเอาเต็ ลูกแม่สุดยอด ลูกแม่สุดยอดอยู่แล้ว วันที่ผ่านไป โอ้โหผมติดหูหูติดผม เก่งมากโอ้ยเลิฟยูโบ ว่าไม่เอาร้องไห้แต่มาสวยไม่เลิก ยังไงวะภูมิใจตัวพี่ขับเองแต่เกิดมา มันอยู่ดนตรีมาตลอดไง ถ้าถามมันรักมันมากขึ้นไหมมันมากขึ้นไม่ได้แล้ว เพราะรักมันมาตั้งแต่แรก รักมันอย่างเดียวในชีวิต แล้วก็ทำมันมาตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นมาถึงวันเนี้ยมันเลยไม่ได้รู้สึกว่ามันรักมากขึ้นหรืออะไรนึกออกปะมันกลายเป็นแบบว่าแค่แบบ ดีใจที่ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ได้พูดในสิ่งที่ตัวเองต้องพูด เพลงทุกเพลงที่เล่นเป็นเพลงที่กูแต่งขึ้นมาแล้ว อยากจะพูด แล้วทุกคนซัพพอร์ตด้วยเวทีด้วยทุกอย่างแล้วมันแบบ มันดีอ่ะ แต่มันไม่ได้แปลว่าทำให้รักมากขึ้นหรือน้อยลงนึกออกปะมันได้ยืนยันว่ากูเดินมาถูกทางแหละถ้าถามว่ามันเพอร์เฟกต์ไหมมันไม่เพอร์เฟกต์หรอกเพราะนี่คืองานศิลปะนึกออกปะงานศิลปะไม่มีคำเพอร์เฟกต์เพราะขนาดที่กูสักบนหน้าตัวอามันกลับด้านเลยนึกออกปะมันไม่มีความเพอร์เฟกต์ในศิลปะเพราะฉะนั้นคำถามคืออะไรนะเห็นไหมมันไม่รู้อ่ะถ้าสมมติของพี่ถ้าบอกตัวเองมีพูดว่าอะไร ผมไม่ได้คิดถึงว่าวันพรุ่งนี้หรือวันต่อๆไปชีวิตผมจะเป็นยังไงนะผมไม่ได้คิดแบบนั้นผมรู้สึกแค่ว่าสวัสดีครับพี่ ไล่ซ้อมพาร์ทเพลงที่ต้องเรียเลนใหม่ต้องทำใหม่เลย ฮัลโหลอันนี้คือแกะมายังอ่ะแกะแล้วเล่นได้เลยป่ะ ยอด งั้นก็ซ้อมเลยก็ได้ลองเลยโอเคลองไหมฮะ ต่อเป็นคนที่ซีเรียสกับงานมากๆ แล้วก็เป็นคนที่จะไม่ปล่อยให้เสียงที่ไม่ดีผ่านออกไปสู่คนฟังของเขาเลยครับ ซึ่งผมว่าเป็น attitude ที่ดีมากสำหรับการเป็นศิลปินและโปรดิวเซอร์ในตัวผมว่าต่อเป็นคนที่ละเมียดละไมแล้วก็เป็นคนที่แต่ในความละเมียดละไมอ่ะบางทีก็จะติดลูปนิดนึงติดว่าแบบเฮ้ยกูทำดียังวะเอ้ยวันนี้กูทำได้เต็มที่หรือยังหรือเพลงนี้มันดีพอหรือยังก็บางทีแบบไปอัดเพลงด้วยกันมาแล้วผมกลับบ้านมานอนแล้วก็จะพิมพ์มาตอนประมาณตี 4 ตี 5ว่าแบบส่งดับใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยที่มึงอัดเมื่อกี้กูทำอันนี้มาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็เขาเป็นคนที่ตั้งใจกับการทำงานมากครับ
เรื่องก็เลยแบบว่าเหมือนแบบถมสไตลิ่งไว้ก่อนกับเนื้อเรื่องบางส่วนแต่อันเนี้ยต้องสวยต้องโคตรเท่แน่เลยไออันที่เป็นฝนตกอ่ะตอนนี้คิดภาพเป็นชอแชงรีเดมชั่นแล้วนะแบบน่าจะมันดีอันนี้กับพี่โอ๊ตอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เซตกันไว้แล้วว่าเพลงอะไรเลย แต่นี่อยากให้เห็นก่อนเลยใช่ไหมมีชื่อเพลงเยอะๆ เนี่ยก็เห็นอย่างนี้นะที่เหมือนแบบอย่างเงี้ยเห็นชื่อเพลงเยอะๆเลยโอเคแบงก์ก็ต้องมาเล่นท้ายคือกูก็ต้องออกก่อนซึ่งไปเปลี่ยนแล้วกูต้องกลับเข้ามาดีซึ่ง ทันไหมอ่ะ ไม่รู้ แล้วอยู่ชุดเมื่อกี้เป็นชุดคลุมยาวอย่างนั้นลบยาวนั้นเลยทั้ง ผมว่าเขาที่ใส่น่ารักนะแต่อาจจะอยู่บ้านนานไปหน่อยบางทีแบบว่าเขาอาจจะเจอคนอย่างผมในชีวิตเขาน้อยอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าการอยู่บ้านมันสนุกแต่จริงก็การอยู่บ้านก็สนุกแหละแต่ว่าผมพามาข้างนอกก็สนุกเหมือนกันหลังๆก็จะพาเขาไปเที่ยวเยอะขึ้นให้รู้สึกว่าแบบโลกข้างนอกมันแบบว่ามันดีต่อเขานะมันไม่ได้แบบน่ากลัวเสมอไปอะไรเงี้ยเพราะผมเคยอยู่บ้านมาก่อนแบบเขามันก็จะอ่อมๆนิดนึงอ่ะก็เลยออกมาข้างนอกก็เลยรู้สึกว่าจอยๆดีแต่ว่าผมพี่เต่าเป็นคนเปิดรับนะถ้าแบบมีคนพาเข้าไปอะไรเงี้ยอยากได้อะไรอยากทำอะไรก็จะใช้ความเป็นเด็กของตัวเองอะหมกมุ่นและอยู่กับมันเหมือนเวลาเด็กติดเกมเด็กติดทำเพลงเด็กติดแฟชั่นเด็กติดอะไรก็มันจะรู้สึกว่ามันเหมือนเด็กที่มันพออินทูกับอะไรบางอย่างแล้วมันจะตัวเองจะลงลึกไปอยู่ในนั้นรู้สึกว่าคือไอในความเป็นเด็กของทีเจนี่แหละมันเลยทำให้มันเวลามันทำงานอะมันสุดทุกอย่างเพราะว่ามันเป็นคนชอบอะไรแล้วมันหมกมุ่นในสิ่งนั้นแบบมากๆอินทูแบบเยอะๆสุดๆอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่มาเจอก็จะเฮฮาทุกวันนะครับเหมือนคนอาจจะเห็นว่าเขาดูไม่ค่อยพูดแต่ว่าเขาอยู่กับผมก็คุยเล่นกันปกติเลย musically genius จริงๆแบบเขาเป็นโปรดิวเซอร์ที่แบบสายตาแบบเฉียบแหลมเพลงแต่ละเพลงที่เขาเขียนมันคมมากอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกแบบตอนที่เราทำอัลบั้มเรายังแบบมีแอบส่งเพลงตัวเองไปให้ถามพี่เต๋าเลยว่าพี่คิดว่ายังไงมันขาดอะไรอยู่ไหมหรืออะไรเงี้ยคือก็แบบมีพิมพ์ไปปรึกษาพี่เต๋าอยู่แล้วก็คือรู้สึกว่าเขาเป็นคนเก่งมากจริงๆแล้วเป็นคนที่มีวิชั่นคือพอแต่งเพลงอะไรผมบอกพี่ตัวสุดยอดเหมือนผมว่าแกให้กำลังใจผมแหละแกคงสงสารผมแบบแต่งอะไรไปก็แบบสุดยอดพี่ดีมากพี่สุดยอดอะไรเงี้ยน่าจะเป็นคนชอบให้กำลังใจอะไรครับถ้าด้านนอกจะมองอย่างเงี้ยแต่ถ้ารู้จักกันเขาจะเป็นแบบเขาจะน่ารักจะขี้คุยจะขี้เล่นอะไรอย่างนี้ชอบแกล้งคนขี้แซวติดขี้แซวพี่นึกออกไหมด้วยลุคเขารอยสักเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยความติดอะไรของเขาอะไรเงี้ยอาจจะดูแบบไม่น่ากล้าคนจะไม่กล้าเข้าหานักข่าวจะไม่ค่อยกล้าเข้าหาแต่ว่าพอได้รู้จักแล้วก็พอเห็นพัฒนาการเข้าไปเรื่อยๆของการทำแบบการวางตัวหรือว่าการทำงานของเขาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนเก่งคนหนึ่งแล้วคนที่แบบน่าคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนใจดีเป็นคนอ่อนโยนนะเป็นแบบข้างในเหมือนเด็กเป็นคนแต่ข้างนอกจะดูแบบดูแบบห้วนเป็นคนก้าวร้าวเป็นคนดูห้วนดูแบบเข้าถึงยากแต่ถ้าได้รู้จักเขาหรือแบบถ้าได้รู้จักเขาหรือเขาให้อนุญาตให้เราเข้าไปรู้จักมันจะเป็นอีกแบบแมวออกแล้วเนี่ยอ้าวคนไหนเขาเป็นเจ๊ไหนเมื่อวานเอากีตาร์ออกมาเลยนะวางตรงนี้3 ตัวเอาตัวหนึ่งไหมพี่วันนี้เอามาลองว่าแบบคอนเสิร์ตนี้กูจะเล่นตัวไหนดีแล้วกูตัดสินใจแล้วได้แล้วด้วยมีตำนานกลาง 1 ทุ่มถูกต้อง6:30ตอนแรกผมเลือกระหว่างเสียงไอ้เหี้ยผมจะเอาเสียงดีเพราะเสียงที่ดีกว่านี้มันมีแล้วก็หรือว่าจะเอาที่มันลุกมันแบบคันทรีกว่านี้ไหมก็มีแต่สุดท้ายพอกลับมาตัวนี้ผมตามจริงๆผมหาตัวนี้ไม่เจอผมถามมาหลายวันแล้วอยู่ไหนแล้วก็เพิ่งเจอก็เลยเอาออกมาแล้วก็เห็นแล้วก็ว่ามันยังเล่นได้อยู่นี่หว่าก็เลยคิดว่าเอาไปเล่นดีกว่าเจอตัวนี้กีตาร์นี่เป็นกีตาร์ตัวแรกที่ผมมีแล้วก็ใช้เงินซื้อช่วยเงินตัวเองซื้อเพราะว่าผมเคยอยากได้กีตาร์ยี่ห้อนี้มากแล้วก็ไม่มีตังค์
เท่าไหร่พี่เลย ประมาณ140,000แล้วก็พอมีตังค์ผมเลยซื้อกีตาร์ตัวนี้มาแล้วก็มันเป็นกีตาร์ตัวแรกที่ออกทัวร์ด้วยทั่วประเทศแล้วก็ถูกทิ้งไว้ช่วงประมาณ2-3 ปีหรือ4-5 ปีมาแล้วไม่ได้เอาไปเล่นแล้วก็เนี่ยจะเอากลับมาเล่นใหม่ในคอนเสิร์ตนี้แหละ เอามาไหม ไม่มาครับใช่ป่ะเงียบเก็บแบบว่า ไม่มาได้ไงแต่มันวนลูกไปหมดแล้ว พี่ลองเล่นพี่ลองเล่นไหมเสือปุงแล้วเอาละเสียบจุดมาเราโอ้รูแจ็คแม่งหลวมโป๊กเลยนี่หว่าชัดเจน มันมีอีกอย่างเปิดแอร์แล้วแม่งหาย เหมือนว่าเมื่อวานมันชื้นมาใช่ป่ะ แล้วตอนนี้วงจรแม่งชื้นอยู่ รอ แล้วมันจะได้เป็นตัวแรกที่เราเล่นในคอนเสิร์ตใหญ่ของเราครั้งแรก แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายของมันด้วย เวลาไปอยู่ในที่ประมูลจะได้แบบ มีราคาเหงาอ่ะ เก็บจากเด็กเกินย่อยเตรียมตัวของที่งาน GPS จุดมุ่งหมายนั้นคือสุดจัดก็วันว้าถึงแล้วมา say goodbye to earth up at the top together no matter how much you hurt I take a trip กับพวกเรา this one is for your soul ก็ดังไว้เรื่อยๆแล้วนั่นคือความเพียรที่เขียว the whole world อย่าฟังดังทางอยู่มิดไม่มีแค่ไม่คิดได้จะระเบิดก็ติดแล้วแล้วมันมาพร้อมกูมองถัดไป yeah จะภูมิใจนะเพราะว่ามันใช้ชีวิตมานานแล้วอะมันถึงเวลาปลดระวางแล้วอะถึงเวลาเกษียณก็คอนเสิร์ตใหญ่คืองานบอกลาของมัน ไม่แก้มเป็นวันละเดินอยู่บนหาดทรายเหมือนไม่ทราบไม่เอาเบียดมาด้วยหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาอะไรนะเอาเขาอินใช่ปะ เขาอีกนะหรือว่าจะจับก็พอมันจะว่าวันทูแล้วไปเลย อ๋อวันทูแล้วไปเลยใช่ไหมพี่ มันเป็นว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ได้ไหมเป็น one two three four ตืบได้ไหม ใช่ เข้าบ้านตอนนี้มันเป็น one two ใช่ไหมไม่แก้มเป็นวันละก็คือนับ one two three four ตืบเป็น e นะ e ปึ้มเป็นหนึ่งนะแม่แก้มเป็นวันละเดินบนหาดทรายแม่ลูกสาวไปคือไม่งามแท้ละหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาใครบอกเลยว่าโดนอกโดนใจเป็นสองหยุดเป็นสองE C sharp F sharp B ถึงจังหวะก็ไม่ได้ด้วยตื่นไม่ได้ตามคลิกลองฟังนะมึงแกะมาปะเนี่ยเคลียร์ก่อนนะ ห้องน้ำแป๊บนะ เปิดเวทครับ เปิดเวทแม่ลูกสาวไปคือไม่งามแท้ละหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอ้บอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามจบตามตรงลงเราว่าไม่น่าเสือไปถ้าใครแต่งงานมันอยากจะมีลูกชายคงหล่อเลยล่ะเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna เป็นแฟน แล้วมันเกิดอะไรขึ้นพี่ ก็มีบางคนไม่ได้ซ้อมมาหรืออะไร แล้วมันรู้เลยเหรอเวลาไม่ได้ซ้อมมา รู้เลยเฮ้ย ไม่ถึงว่าได้ยินเหรอคือยังไงวะพี่ ก็สมมติว่าลายเบสเราส่งไปว่าให้เล่นแบบนี้นะแต่พอถึงหน้าห้องซ้อมละทุกคนลองเล่นอ้าวมึงไม่เล่นแบบที่กูส่งให้ฟังนี่อะไรเงี้ย แม่แก้มเป็นวันละเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไปคือแม่งามแท้ละหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอ้บอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามตรงลงแต่ว่าไม่นานสามใจถ้าใครแต่งงานฝันอยากจะมีลูกชายคงหล่อเลยล่ะเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I
just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ All alone no more love and Baby I love you หัวใจอ้ายมันเรียน ก็จะก็คุยไปแล้วเฮ้ยมึงโอเคมึงไหวหรือเปล่ามึงมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งมันก็บอกว่ามันก็เนี่ยปัญหาคือทางบ้านมันก็โดนน้ำท่วมอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้นอนมันก็ติดต่อแม่อะไรเงี้ยก็โอเคเข้าใจก็โอเคแต่ว่ารอบหน้าถ้ามึงมาแล้วมึงยังไม่เป๊ะเนี่ยกูว่าอาจจะต้องคุยกันใหม่นะ เนี่ยครับเนี่ยมันออกเทาอ่ะพี่เทาแบบรถอ่ะบอลเทาอ่ะเอานี้หมดเลยใช่ไหมแป๊บเลยเดี๋ยวพี่แก้มมาพี่แก้มไปเติมน้ำแข็งให้อยู่ ใช่มันชายกว่านี้ใช่มันชายกว่านี้ แต่ว่าไม่ได้ต่างจากหมายถึงว่ามันไม่ได้ต่างจากที่เขาส่งแบบมาให้ดูตั้งแต่ตอนแรก สิ่งที่กูต้องการคือสีออริจินอลของไม้แต่เคลือบให้มันเงา ใช่ แต่จาน่าบอกเธอแล้วนะว่ามันจะดรอปนะแต่เขาบอกว่าสิ่งที่เขาจะทำได้คือตามรูปที่เขาส่งให้เราซึ่งมันจะเป็นแบบนี้ซึ่งถูกแล้วเราก็เลยตัดสินใจบอกเขาไปแล้วว่าโอเคเรารับ กู ได้ รู้มึงไม่ต้องพูดซ้ำแต่มึงต้องฟังที่กูพูดว่ากูนึกว่ามันคือสีเดิม แล้วทำให้เงาขึ้น ไม่ใช่เปลี่ยนสีไม้กู เข้าใจแต่ว่าเขาบอกว่า เธอบอกว่าเธอต้องการเก็บรอย ใช่ ซึ่งสิ่งที่เขาได้ทำได้คือแบบนี้อันนั้นอ่ะคือที่เรา แล้วทำไมไม่บอกกูว่าคือการเปลี่ยนสีไม้กูอ่ะ เขาไม่ได้บอกฉันว่าเปลี่ยนสีแต่เขาบอกว่าการเคลือบโครงมันจะได้มาเป็นแบบนี้เขาไม่ได้อินฟอร์มฉันว่าเปลี่ยนสีเขาบอกว่ามันจะได้แบบนี้ได้ตามรูปแล้วส่งรูปมา ซึ่งการเข้าใจตรงกันว่าสีมันจะเปลี่ยนถ้าสมมติว่าบอกเขาว่าจะเอาเป็นสีเดิมอะสิ่งที่ง่ายที่สุดคือซื้อบอดี้มาเปลี่ยนแล้วเอาตรงนี้ไปให้เขาทำบอกว่าทำชิ้นที่เล็กที่สุดอะมันน่าจะเป็นไปได้ ใช้เวลาน้อยกว่า งั้นติดต่อเลย อันนี้ไม่ใช่ไม้ที่กูจะอยากใช้แค่มัน นี่คือเก้าลิฟต์แล้ว ครับถ้าปลดออก บอกเลย วันยังไม่สนใจเธอไม่มองตาเธอยังเลิกกันฉันไม่ก็รีบมองอยากให้เป็นมากกว่านั้นยังต้องเป็นใจอยู่แล้วไปเป็นเพียงเธอดีนะ ข้อเสียเหรอ จริงจังกับงานเนาะจริงจังกับงานจนบางที เราก็เป็นห่วงเขาตรงที่เขาเก็บมาคิดเยอะไปอ่ะมันติดจักรแล้เนี่ยครับมันไม่ทันแล้วอีกเหี้ย บรรยากาศมาโฟล์คงไม่เห็นผมอยู่ในคลับถ้าไม่ได้ดูมาโชว์ไม่ได้ซิกก็ไม่มีซิกโฟไม่ใช่เที่ยวกลางคืนอยู่แต่ในคอนโดนั่งอยู่บนโซฟาเล่นแต่ Nintendo ว่าถ้าคุณมาอยู่ด้วยชวนคุณดูนีโมแล้วเปิดแอร์เย็นๆและชวนมันดูอยากจะได้อะไรก็แค่เธอนำของมา Anything you want ไม่ต้องเสียเวลาทางความ ให้เห็นอะไรบนนั้นหน่อย ก็ทำงานเฮียอะไรกันนะ
ไม่พอมีเหี้ยอะไรสักอย่างดีเจ bring it in รออะไรอ่ะอะไรมันสั่นเป็นไรไม่รู้มันสั่นมันถอดอะไรสั่นเดี๋ยวเรา นี่ไงเหตุผลที่กูไม่อยากทำคอนเสิร์ตใหญ่กูบอกแต่แรกแล้วเอียออกนอกแจ็คเก็ตเสือเขาเอียใส่แจ็คเก็ตกูแล้วไม่เสียบแจ็คใส่กับเบลต์กูได้ยินเฮียอะไรไอ้สัตว์แล้วถ้าวันจริงแม่งเป็นอย่างนี้กูก็ด่าอย่างนี้ด้วยเฮียเอายัง เขาน่าจะรู้สึกกดดัน แล้วก็รู้สึกเครียดอะไรเงี้ยกับอะไรที่มันยังไม่เรียบร้อย คือด้วยความที่พื้นนิสัยเขาเป็น perfectionist อะเขาชอบทำอะไรด้วยตัวเองเขาจบงานหลายๆอย่างได้ด้วยตัวเอง ต่อเป็นคน perfectionist แล้วก็เป็นคนย้ำคิดย้ำทำจะมองเห็นงานตัวเองที่มากขึ้นลงรายละเอียดกับงานตัวเองได้มากขึ้นอะไรเงี้ยแต่มันก็มีข้อเสียนะก็คือข้อเสียก็คือมันจะไม่ออกจากลูปสักทีอะไรอย่างเงี้ย เราคุยกันแต่แรกเราไม่ชวนเราไม่ใส่แจ็คเก็ตขาวคือเป็นว่าไปใส่ข้างในแล้วเอาเสื้อเชิ้ตใส่แล้วแจ็คเก็ตขาวอีกก็พันแขนพันคอกูเป็นหมดดึงไม่ออก อันนั้นสับสนเพราะว่าทุกคนเล่นมอสตัวเปียกเนี่ยคนแบบอยากให้ทัน ก็เราคุยกันไปแล้วว่าวิธีการใส่เสื้อผ้านี้คือใส่เชิ้ตนี้เข้าไปก่อนแล้วเอาเตะลงใส่แล้วดึงหูมาแล้วค่อยใส่แจ็คเก็ตแต่ไม่ทำตามมันก็ช้ามันก็ออกมาไม่ทันแล้วมันก็เสียงมูดไงมันก็พังกูก็ไม่มีอารมณ์จะเล่น เขาอิโมชันอลนะแล้วเขาใช้ใจในการทำงานทั้งหมดเลยแปลว่ามันพร้อมจะขึ้นลงตลอดเวลาเราต้องจริงๆมันมีหลายช็อตเอาตรงๆที่แบบเราก็รู้ว่าถ้าเราปรับมันอาจจะสมูทกว่านี้แต่ถ้าทำให้มันแคร็กในเรื่องของความรู้สึกเขาเนี่ยมันจะแย่เราก็เลือกที่จะให้โชว์เนี่ยมันมาจากใจเขาสมูทก็แค่นั้นแหละง่ายๆ คือเนื่องจากว่ามันเป็น perfectionist อะไม่ว่าจะแบบว่าสมมติเกิดมีเออร์เลอร์นิดๆหน่อยๆอะยังไงซะคนดูมันสนุกถ้ามันสามารถคลายกังวลใจได้ด้วยความเป็น perfectionist ของมันน่ะจะดีมาก พี่เล็งความเรียบร้อยแล้วกันสมมติถ้ามันไม่เรียบร้อยก็ช้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลองผมว่าจะดูว่าสมมติถ้าย้ายไปตรงเนี้ยไปฝั่งติดแทนแล้วเป็นกีตาร์เป็นกีตาร์ฝั่งขวาหายไปฝั่งขวาแล้วยกยังไงมันก็ต้องเข้าหัวดีที่เพราะว่าจะเข้าให้ก็อยู่ฝั่งขวาแล้วผมนั่งคนเนี้ยมันจะเข้าให้อย่างนี้เด้งออกมาโอเคแล้วลองเทปหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลองซ้อมกันดูได้โอเคผมว่าตรงนี้ผมแต่ก็จะว่าโต๊ะตรงนี้กูวันเนี้ยตอนเนี้ยไม่เก่งยังแบบคอนโทรลตัวเองได้ไม่ดีคอนโทรลอารมณ์ไม่ได้มันไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในคอนเสิร์ตใครเลยนึกออกว่ามันแบบคอนเสิร์ตคนแบบคนโลกมีใครขึ้นเวทีมาแล้วแบบปาของแล้วแบบเหี้ยทำควยอะไรเนี่ยนึกออกปะไม่มีเพราะฉะนั้นมันไม่ควรมีอยากให้ทุกอย่างมันเพอร์เฟกต์อยากให้ที่มันเพอร์เฟกต์ไม่ได้หรอกแต่แบบอย่างน้อยเป็นไปที่เราซ้อมตามที่เราซ้อมไว้ได้ไหมนิดนึงก็ยังดีแล้วความสำคัญคือไอชุดที่มันเกิดพลาดแล้วทำให้ฟิลขาดเพราะว่าไอชุดนั้นคือชุดสำคัญมากคือเป็นชุดที่ผมทำแบบผมมานั่งเลือกทำหลายรอบแก้หลายรอบมากจนผมต้องแบบเสียเงินไปซื้อแจ็คเก็ตตัวเป็น200,000กางเกงอีก200,000อะไรเงี้ยเพื่อจะเกิดชุดนั้นขึ้นมาที่จะโฮได้ทั้งแบบเซตฮิปฮอปเซตดีเจจนถึงถอดแจ็คเก็ตออกแล้วเป็นคันที่ได้นึกออกปะกว่ามันจะออกมาเป็นสิ่งนั้นได้แล้วแบบมันใส่ออกมาแล้วมันผิดพลาดมันก็เลยทำให้ฟีลในการเล่นคอนเสิร์ตมันผิดพลาดเข้าใจปะเพื่อนช่วยเยอะมากเลยกวินป๊อปปี้แม่งช่วยเยอะมากไอ้แชมป์ช่วยทุกคนแม่งช่วยแบบทุกคนแม่งแบบน่ารักมากเลยแต่
มึงวันนี้แม่งแบบทำตัวไม่น่ารักเลย เจอกันพรุ่งนี้รอดูว่าจะเป็นยังไงพรุ่งนี้เล่นละ แล้วพี่เห็นด้วยครับ ความฝันเสียขอโทษนะ ขอโทษด้วยไม่อยากขอโทษเล่น ปกติกูไม่ใช่คนขอโทษใครนะ ไม่อันนี้เรื่องจริงอันนี้คอนเฟิร์มอันนี้คอนเฟิร์ม ไม่พูดแล้ว ใช่ คือพี่โฟเป็นโรคหนัก ไม่บอดรั่ว ปอดรั่ว เหมือนอุบิเหตุวันเนี้ยแต่ยังไม่ได้คุยว่าเกิดอะไรขึ้น ใช่ รั่ว ตอนนี้อยู่ ICU อยู่ ICU ใช่ เขาต้องผ่าตัด จริงๆวันนี้พี่โฟต้องมา แฟนพี่โฟไลน์มาบอกว่าพี่โฟปอดพี่โฟรั่วต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดตอนนี้อยู่ ICU ตอนเช้ายังคุยกันอยู่เลยแล้วอยู่ๆตอนบ่าย แฟนเขาก็ไลน์มาวันนี้แล้วก็บอกแล้วก็เนี่ยจริงๆต้องมีพี่โฟมาช่วยดูซ้อมวันที่ 19 20 21 เพราะว่าไอ้เจนเนี่ยไปอยู่อีกคอนเสิร์ตหนึงผมก็เลยต้องมาดูแลทุกคนเอง เพราะว่าเหลือแค่ผมคนเดียวที่ต้องดูแล้วเพราะว่ามันก็มีมิวสิกไดแค่นี้ครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าพี่โฟออกจาก ICU แล้วเดี๋ยวจะไปเยี่ยมอีกทีก็คิดว่าคอนเสิร์ตนี้น่าจะไม่ให้พี่โฟทำอะไรแล้ว น่าจะให้พี่โฟพักดีกว่า แล้วก็ผมกับเจนก็ลุยกันต่อวง เหมือนพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนมึงเงียบใครสั่งให้หอนรู้ไหมว่าปากมึงไม่ได้หอมในหน้าได้สั่นได้ฟันได้ถอนแกปากไว้ได้ข้าวเดียวว่า มันทำอะไรไม่ได้เยอะ มันแบบเอ็กซ์เพรสท่าทางอะไรไม่ได้เยอะนึกออกมาเพราะว่าเวลาเราขยับแล้วสลิงมันก็จะขยับด้วยตัวเราก็จะคอนโทรลยากนึกออกปะแต่ถ้าอยู่บนพื้นเรายังแบบเราเดินเราแบบได้มันก็เหมือนกันการขึ้นสลิงไปที่สุดในชีวิตจริงมันก็ยากในชีวิตจริงการเป็นคนที่มีสปอตไลท์ส่องตลอดเวลามันก็ยากเพราะว่าทำอะไรคนก็จะพูดถึงทั้งด้านดีและไม่ดีทำอะไรก็ตามมาหนึ่งอย่างมันจะต้องมีคนชอบและคนไม่ชอบเสมออะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องดีลให้ได้ถามจริงนะผมชอบแบบอยู่บนพื้นมีบางครั้งที่พยายามจะออกไปนอกคอมฟอร์ตโซนของตัวเองที่ไม่ใช่บนพื้นดินน่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวก็เลยกลับมาอยู่ที่เรารู้สึกว่ามั่นใจดีกว่าก็ขอให้มันไม่เกิดข้อผิดพลาดอะไรนะครับขอให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่และถูกต้องตามคิวนะครับเพราะว่าถ้าเวิร์กมันจะออกมาสวยมากทำให้เวิร์กก็คือพังนะฮะก็ฝากชีวิตไว้กับสลิงสองเส้นนี้และพี่ทีมงานทุกคนด้วยรู้สึกว่าเท่ต้องคุ้มกับที่คนดูมาดูแน่นอนนะฮะเพราะว่าเท่าที่ทราบมานี้มีสลิงนะครับผมมีเวทีเอียงนะฮะมี CO2 เอฟเฟกต์เต็มเอฟเฟกต์เต็มจัดเต็มมากๆครับผม อยากใช้คำว่ามึงเตะหน้ามึงทีมสองตีแล้วหัวเก๊กท่าเดินฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มข้างมึงยัวเลยสั่นนั่นก็เป็นอีกล่างนึงอยากเห็นจอดนั้นก็ไปเตะหน้ามึงกระโดดทีมสองตีแล้วกูก็เก๊กท่านึงอยากฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มข้างมึงยัวเลยสั่นนั่นก็เป็นอีกล่างนึงยัวเลยต่อสั่นที่กูจะเปิดใส่ยา วันนี้เราถ่ายVTR คอนเสิร์ตครับแล้วก็material จะเอาไปใช้ในคอนเสิร์ตเช่นพวกท่าเต้นหรือว่าไลฟ์ซิงค์หรือถ่ายสายตาถ่ายอะไร
สวิงเกิน สวยชิบหายสัตว์ สวิงกว่านี้พี่ภาคเขาตีแจ๊สแล้วนะปูใจแอนแล้วนะ เมื่อกี้เรามีเคมีคอลป่ะใช่ไหมที่เราลองงอกแงกกัน ลองใหม่ไหม ได้สิ นิดนึงเว้ยเหมือนต้องดึงลีเจียนมันกลับไปนิดนึงแบบถอยหลัง ถอยไปหน่อยใช่ไหม ใช่มันเหมือนร้องแบบเร็วไปอ่ะ ได้พี่ลองโอเค กูชอบทำ.9เวลากูลดวอลลุ่มแท็ก อ๋อเพราะอะไรอ่ะ กูจะลบ 6.9 แล้วกูก็จะลบ 16.9 ทำไมอ่ะ เพราะว่ามันเป็นถ่ายรูปมึงนึกออกไหมโพชั่นรูป 16:9 6:9 โอเค แล้วก็ 21.9 ก็คือ แล้วกูทำแต่ละ ตามเรโชของรูป ใช่ กูก็จะลดวอลลุ่มตามนั้น แล้วถ้าสมมติหัวแทร็กมันต้องเป็น 21.9 แต่มันเบาก็จะไปเร่ง ไม่เมกเซนเลยโหดี ดีเลย อันนี้ลงสองดี เห็นด้วย กูคือไม่เห็นด้วยเลยอะไม่เกี่ยวเฮียอะไรเลยโคตรมันเรียกดัดอยู่ไหม รัดอยู่อย่างนั้น ตามใจมึง3 3หรือ16:9เป็น0.9นะที่เอาตามหน้าที่ พี่เต่าครับอันนี้เหลืออีกกี่วันพี่ก่อนถึงคอนเสิร์ต 7 วันครับอาทิตย์หนึ่งเต็มๆวันนี้มันเสาร์ป่ะเสาร์หน้าแล้วถือว่ายังซ้อมไม่หนักพอต้องหนักกว่านี้อีกเพราะว่ากลัวมันเล่นจริงแล้วไม่ไหวแต่แค่นี้ก็จะตายแล้วนะแต่ว่าก็ต้องหนักกว่านี้เพราะว่าทั้งโชว์มันเราอยู่บนเวทีตลอดเพราะว่ามีเกสเราก็ต้องอยู่กับเกสด้วยตลอดอะไรเงี้ยไม่ได้พักเลยเพราะฉะนั้นต้องฟิตร่างกาย Say you're on it, fuck that shit, a resume, back and forth, but take it down, put it down, take it down, down, so down, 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 down. Yeah, yeah, real touching. Oh. Howdy. แจ็คแล้วกูมีของขวัญเล็กน้อยให้ เฮ้ย อ่ะ ป้าติดน้อย เอ้า เปิดเลยระวังเจอนะ เจออะไรครับพี่ สำหรับการเดินทางของศิลปินอิสระ เดี๋ยวไม่ได้ยิน ไมค์ตัวแรกในชีวิตไมค์ตัวแรกในชีวิต จริงเหรอ จริงที่เป็นของตัวเองนะพี่ จริงเหรอมึงไม่เคยซื้อไม้เลยเหรอ ไม่เคยครับพี่ ลองอันนี้ดูชอบไหมลองดูก่อน ชอบอีกแล้ว ไม่ชอบ ถ้าไม่ชอบก็เรื่องของมึงแล้ว เป็นใหม่ครับผมเป็นใหม่รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ซาบซึ้งใจ ผมอาจจะดูพูดเป็นทางการนะแต่ข้างในผมไม่ได้รู้สึกแบบเป็นทางการอย่างนี้หรอกรู้สึกว่าไม่อยากเรียกพี่แล้วอยากเรียกพ่อ ความจริงไอ้เต่าเนี่ยเป็นคนที่น่ารักนะเป็นคนที่แต่ว่ามันเป็นคนที่มีโรคส่วนตัวสูงนะเราก็ต้อง
เข้าใจแต่บางทีมันก็เป็น introvert บางทีมันก็เป็น introvert เก่งเรื่องที่เขาเก่งเนี่ยแหละเรื่องเพลงเรื่องการทำงานเขาเก่ง แล้วก็เป็นคนไม่เคยเจอศิลปินที่แบบซ้อมเสร็จแล้วเอาไฟล์ไปทำที่บ้านแล้วกลับมาแก้น้อยมากนะหรือว่าผมเจอแต่ศิลปินไม่ดีก็ไม่รู้เราผิดซะแล้วเราไม่ได้ผิดซะแล้วไม่ได้ว่าจริง เขาก็นิสัยแบบร่าเริงนะคะอย่างแต่ร่าเริงเพื่อนเยอะเรียนเก่ง เจ้าตัวโพสต์ข้อความว่าสวัสดี ผมชื่อเต๋าทีเจจิรายุทธพโลประการ ผมมีเรื่องจะมาบอกครับ ขั้นสูงสุดของมันก็คือการคิดฆ่าตัวตาย อันนี้คือผมคิดส่วนตัวนะว่ามันคือขั้นสูงสุดของการเป็นโรคซึมเศร้าแล้วรู้สึกแย่มากจนแบบไม่มีใครช่วยได้จนแบบรู้สึกว่าเฮียผมไม่อยากอยู่แล้วอะไรเงี้ย อันนี้ไม่แน่ใจแต่เหมือนเขาเคยพูดว่ามันเกิดขึ้นเอง แบบมันมีจังหวะหนึ่งที่ทุกคนสังเกตได้ว่าเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ที่สนิทสังเกตได้ว่าเขาเริ่มไม่สนุกเริ่มไม่เฮฮาไม่จอยกับคนอื่น เริ่มอยากไปอยู่คนเดียวเริ่มแบบในจังหวะที่ทุกคนปาร์ตี้สังสรรค์การสำเร็จทำอะไรสำเร็จแล้วก็ตัวเองกลับไปนั่งอยู่คนเดียวหรือแบบอะไรแบบ วันที่มีข่าวจำได้ใช่ไหมที่แบบข่าวเรื่องราวใหญ่โตเลยที่หายไปที่อะไรเงี้ยวันนั้นน่ะก่อนที่จะมีข่าวตั้งแต่ตอนเย็นจนถึงก่อนที่จะมีเรื่องมีราวมันอยู่กับเราตลอดเวลาเลยอยู่ด้วยกัน 4-5 ชั่วโมงไม่คุยอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้มีอาการอะไรให้เห็นเลยว่าวันนั้นจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้น เหมือนแบบคุมตัวเองไม่อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบอยู่ก็กินยาทุกคนก็แบบรีบพาไปโรงพยาบาลเลยกินยาอะไรพาราอะไรเงี้ยกินไปทั้งกระปุกอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไปล้างท้องที่โรงพยาบาลเนี่ยไปอ้วกอะไรเงี้ยถ้าเท่าที่จำได้นะหลังจากนั้นก็คือโดนแอดมิดโรงพยาบาลยาวทำการล้างท้องอะไรเรียบร้อยแล้วเขาก็พาแอดมิดเสร็จเขาก็ทำการรักษาวิธีรักษาของเขาก็คือการถอดสมองตอนนั้นเขามาเล่าอะไรไม่รู้ว่าผมก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรแต่เขาบอกว่านี่คือวิธีรักษาเราก็ต้องทำก็เราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยเขาก็ทำไปประมาณผมอยู่โรงพยาบาลเกือบเดือนอ่ะเพราะเหมือนมันทำทุกแบบ3 วันทีหรืออาทิตย์ทีผมจำไม่ได้แล้วก็พอทำเสร็จแล้วมันก็จะรู้สึกว่าแบบมันจะความคิดเรามันจะเริ่มแบบเหมือนค่อยๆเอาขยะออกจากหัวจะเริ่มโป่งขึ้นเริ่มแบบคิดอะไรได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ความทรงจำบางส่วนเราก็จะหายไปอะไร ตอนแรกอะผมรู้สึกกลัวตอนที่มันหายอะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันผิดปกติมันแบบทำไมกูจำเรื่องที่มันแบบปกติไม่ได้วะอะไรเงี้ยหรือว่ามันเป็นเพราะโลกเหรอหรือมันเป็นเพราะเราเองอะไรเงี้ยก็รู้สึกตอนแรกรู้สึกว่าแต่ตอนหลังก็รู้สึกว่าบางทีไม่จำไม่ได้บางเรื่องก็ดีเหมือนกันอะไรเนี่ยออกไหมเหมือนตอนนั้นเขาก็จะลืมเหรอแบบก็ไม่ได้เชื่อตัวเองว่าลืมอะไรเงี้ยแล้วพอไปดูก็จำไม่ได้จริงแล้วก็เหมือนผ่านเวลาไปสักพักหนึ่งอ่ะมันก็จะจำได้บ้างบางอย่างเอาจริงนะเมื่อกี้ตอนซ้อมอยู่ไม่ใช่ตอนพักเนี่ยนั่งคุยกับนักดนตรีอ่ะแล้วก็คุยเรื่องเฮียอะไรไม่รู้แล้วก็ย้อนกลับไปถึงอดีตสมาชิกในวงคือนักดนตรีแบ็คอัพในวงคนเก่าอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เล่าเรื่องราวกันมาแบบว่าแม่งเว้ยเพราะคนนี้แม่งเล่นไม่ดีไว้พี่เลยแบบพี่โมโหพี่ปาไมค์เลยพี่แม่งบอกว่าไล่นี่ออกเลยกูไม่เอาคนนี้ละเป็นเรื่องใหญ่โตเปลี่ยนนักดนตรีเปลี่ยนอะไรแล้วก็คุยกันข้างนอกแล้วกูก็แบบแบงค์แบบเมื่อไหร่วะเงาปะไม่จำไม่ได้แต่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันจำไม่ได้จริงๆอ่ะต่อให้เขาขุดยังไงก็ตามไม่มีความทรงจำเรื่องนี้เลยแต่ถ้าเขาบอกว่าเขาหลอกกูยังเชื่อเลย
ผมไม่รู้สึกว่ามีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอะไรแต่จริงๆมันเกิดขึ้น ก็เลยรู้สึกว่าไอ้เหี้ยถ้าคอนเสิร์ตเนี่ยเล่นๆไปอ่ะแล้ว2-3 ปีข้างหน้ามาไม่ได้เป็นศิลปินแล้วเนี่ยไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยแล้วลืมความรู้สึกแบบความรู้สึกนี้ไปมันก็น่าเสียดายนะแต่ว่าถ้ามันจะหายไปมันก็ต้องหายเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาโรคซึมเศร้าถ้าวันหนึ่งความสุขของเราไม่ได้อยู่กับการร้องเพลงเราก็ต้องมูฟออน ถ้าเขาเป็นแบบนั้นจริงๆหน้าที่ที่สำคัญที่สุดคือพวกเราทุกคนตัวผมคนรอบตัวแฟนเพลงทุกคนได้เวลาตอบแทนเขาแล้วเพราะว่าเขามอบความสุขให้เรามาตลอดฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องทำให้เขากลับมามีความสุขให้ได้มากที่สุดเขาอาจจะจำเราไม่ได้เลยก็ได้อันนั้นไม่ได้ใช่หน้าที่ของเขาหน้าที่ของเราคือทำทุกวันให้เหมือนปกติแล้วก็อยู่ข้างๆกันเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็มอบแต่ความรู้สึกดีๆให้ผมเชื่อว่ามันอาจจะหายไปด้วยอะไรก็ไม่รู้แต่มันจะไม่มีทางหายไปจากความทรงจำเขาแน่นอนแล้วก็ในความทรงจำของพวกเราด้วยอย่างน้อยเขาลืมเราแต่เราไม่ลืมเขาก็พอครับคงเปิดเพลงนี้ล้วนให้ฟังแล้วก็คงเปิด MV ให้ดูค่ะให้ดูตัวเองเมื่อก่อนนะคะว่าเราสามคนอยู่กันไปยังไงอย่างน้อยอาจจะรีคอลความทรงจำอาจจะแบบอาจจะยังไม่ได้กลับมาแต่เชื่อว่าความรู้สึกเขาน่าจะสัมผัสได้ค่ะอยากให้ไอคอนเสิร์ตเนี้ยแม่งเป็นความทรงจำของมันคือมันเป็นสิ่งที่เขาอยากทำเพราะเขาอาจจะคิดว่าตัวเองมีครั้งเดียวด้วยซ้ำคอนเสิร์ตในชีวิตเขาอันนี้เป็นเรื่องที่เขาอยากจะเล่าเขาอยากจะทำและเขาสบายใจเหมือนที่แม่งก็รู้สึกกันเนี้ยแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดมันต้องกลับมาดูคอนเสิร์ตเนี้ยก็อยากให้รู้เลยคอนเสิร์ตเนี้ยกูทำให้เป็นมึงที่สุดเลยไอคอนเสิร์ตเนี้ยอยากจะบอกเขาว่าเฮ้ยพี่เป็นคนเก่งมากๆคนหนึ่งเลยนะเป็นศิลปินเป็นนักร้องเป็นคนทำเพลงก็คงอยากจะเล่าเรื่องที่ผ่านมาที่ร่วมสุขร่วมทุกข์กับแกมาในการทำงานกับแกมาคงเล่าให้แกฟังอะไรอย่างเงี้ยครับเต่าน่าจะไม่มีวันลืมผมอะครับไอสิ่งที่เราทะเลาะกันมันจะจำกันจนถึงวันตายแหละผมว่าแค่เรื่องรองเท้าอะไม่ต้องเตือนอะไรมันมากหรอกจริงๆถ้าเขาจำทำไม่ได้ทำก็ไม่รู้สึกว่าใจเขาจำทำเรื่องนี้นะก็จำใหม่ไปซะแค่แหละก็รู้จักกันใหม่รู้จักกันใหม่ก็ไม่เป็นไรเพราะจริงๆก็อย่าจำอะไรล่างเลยกูทำเลยว่าเยอะเลย ก็รู้จักกันใหม่แค่นั้นแหละไม่ต้องจำเริ่มใหม่ซะพี่ไม่ต้องจำมันได้ก็ได้พี่แต่ว่าเกมแค่อยากพี่รู้สึกว่าวันพรุ่งนี้วันต่อไปพี่ต้องมีความสุขมากกว่าในวันนี้แล้วเกมเชื่อมั่นในตัวพี่เสมอพี่เต๋าว่าพี่เก่งมากพอที่จะค้นหาความสุขในวันใหม่เรื่อยๆเสมอพี่ก็ You are your boy TJ อ่ะแล้วก็ You are the king อ่ะของแบบยังไงพี่ก็คือคนนั้นแม้พี่จะจำไม่ได้อ่ะท้ายที่สุด Your boy TJ ก็จะยังอยู่ในแบบเนื้อหนักของพี่ตลอดไปอ่ะวีเชื่อว่ายังไงก็จะจำได้มันไม่มีทางหายไปจากตัวพี่แน่นอนถ้าลืมผมก็ไปทำความรู้จักใหม่แล้วก็ไปบอกเขาว่าพี่วันไหนพี่ทำซิงเกิลใหม่ขอชวนผมด้วยได้ไหมครับผมอยากไปดูว่าพี่ทำงานยังไงเพราะผมชอบการทำงานของเขามากและงานเพลงของเขาทุกอย่างที่มันออกมาจากเขาผมรู้สึกว่ามันดีมากผมชอบมากครับผมพี่เต๋าพี่หนุ่มนะพี่หนุ่มเคยทำเสื้อผ้าให้กับพี่เต๋าในหลายๆงานพี่เต๋าเราอาจจะลองย้อนไปดูตามเพลงต่างๆได้ไปเจอเขาแล้วไปหาเขาแล้วก็อาจจะแค่แบบเฮ้ยมาเจอกับมึงแค่นี้แหละแล้วกูคือพี่ซันนะกูทำผมให้มึงนะอะไรอย่างเงี้ยก็คงประมาณนี้กูเคยโขกหัวมึงจับหัวมึงโขกกับขอบตู้แล้วก็เย็บ10 เข็มแล้วกูเป็นคนพาไปเย็บด้วย
แล้วพอกลับมาถึงคอนโดแล้วก็โทรแจ้งตำรวจมาจับ ก็ถ้าคอนเสิร์ตนี้มันทุกวันพี่ว่าแล้วเปิดให้มันดูพี่ว่ามันจะนึกออกว่ามันเป็นใครทำอะไรมาบ้างแล้วคนรักมันยังไง แม่จะบอกว่าถ้าพี่เห็นในกล้องเนี้ยบอกว่าพี่คืออินสปายผม จริงๆมันมีมือกีตาร์แจ๊สคนหนึ่งชื่อแพทมาร์ติโน่ครับเขาความทรงจำหายไป แล้ววิธีของเขาคือเขากลับไปฟังอัลบั้มเก่าของเขาเพื่อกลับไปเรียนรู้ว่าตัวเองเคยเล่นเป็นยังไงแล้วเก่งกว่าเดิมก็เต่าถ้ามึงความทรงจำหายมึงก็มาดูอันนี้แล้วก็ความทรงจำมึงก็จะแล้วมึงก็จะเก่งขึ้นเนาะ ถ้าเขาจำอะไรไม่ได้เหรอ มีอย่างนั้นมันไม่จะไม่ได้มันจะมีอย่างนั้นได้หรอตอบยากอะไม่ควรจะตอบว่ายังไงดีอะ อยากจะพูดอะไรกับลูกสมมติว่าลูกมาดูวิดีโอแล้วลูกพูดความรู้สึกแล้วก็คือออกไปว่าเป็นใคร ถ้าถึงเวลาจริงๆมันก็คงมีอะไรที่ดีที่จะพูด แต่ว่าเราไม่คิดถึงตรงนั้นแล้วเราก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นด้วย ก็ไม่อยากให้เกิดแล้วก็คงคิดว่าถ้าเกิดมันก็ต้องมีวิธีที่เราจะทำหรือว่าจะแก้ไข จะไม่พูดเลยไม่รู้ว่าจะแค่ก็จะนั่งอยู่กับเขาก็จะมองหน้าเขาก็จะอยู่กับเขา ฉันมีอะไรจะบอกกับเธอทั้งที่ยังกังขาดีขึ้นไหมฉันเป็นคนไม่มีอะไรกับเธอฉันจะคิดยังไงฉันจึงเป็นเองคงจะไม่สนใจ I only want to get to touch every single night I'm looking good เธอเพิ่งเกลียดกันได้ไหมมันเกลียดกันไหมฉันรักเธอมันเกลียดกันไหมฉันพูดไปมันเกลียดกันไหมและฉันมีแค่เขามันเกลียดกันไหมจะคิดไม่ทันมันเกลียดกันไหมจะพูดไม่ฟังมันเกลียดกันไหมและเธอจะรักคนเดียวฉันจึงไม่ดีเธอเองคงจะไม่สนใจมัน I only want to get to เธอ every single night I'm looking good เธออย่าเพิ่งมองเกี่ยวกันได้ไหม alright ฉันดูไม่ดีเธอเองก็คงจะไม่สนใจ but I'm the only one to get to เธอ every single night but I'm not looking good เธออย่าเพิ่งมองเกี่ยวกันได้ไหม เมื่อเช้าก็นั่งคุยกันแล้วแบบร้องไห้กอดกันสองคนแม่ลูกว่าระยะข้อให้กำลังใจกัน แม่ลูกก็แม่ถ่ายทอดพลังแม่มีทำหมดก็บอกว่าแม่ให้พลังทุกอย่างกับเต่านะวันนี้ทุกอย่างได้ยินเพอร์เฟกต์สุดๆแม่ภูมิใจเต่ามากอะไรเงี้ยไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมาถึงตรงนี้ได้แม่ภูมิใจในตัวเขามากแต่ถ้าถามว่าอะไรที่แม่เป็นห่วงมากที่สุดแม่บอกว่าแม่เป็นห่วงสุขภาพมากที่สุดยังไงก็ต้องรักษาสุขภาพให้ดี วันนี้เป็นวันสำคัญของผมมากๆนะครับ แล้วก็ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยบอกรักใครเท่าไหร่เพราะว่าผมเป็นคนขี้เขินมากนะครับ วันนี้แม่ผมอยู่ที่นี่ด้วยนะครับผม
ผมไม่เคยบอกรักแม่ผมเลยนะแต่ทุกสิ่งที่ผมทำมันเป็นการบอกรักเขาทางอ้อมอยู่แล้วแต่วันนี้ในเมื่อมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผมแล้วรักแม่ขนาดนั้นไม่เคยเชื่อว่าตัวเองจะเป็นศิลปินเดี่ยวได้คนเดียวไม่ไหวฉันมันกำลังจะตายแต่คนเดียวไม่ไหวฉันควรจะทำยังไงแต่คนเดียวไม่ไหว วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับขอให้ทุกคนเต็มที่ถ้ามันจะมีข้อผิดพลาดอะไรก็ขอให้ทุกคนแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปให้ได้ และควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้พากันให้จบคอนเสิร์ตนี้ด้วยความสุขและขอให้ทุกคนมีความสุขกับคอนเสิร์ตนี้ Your Boy TJ Let's go ก็วันที่ 28 กันยาก็แสดงว่าถ้าได้ดูคลิปนี้แสดงว่ามึงผ่านปัญหามาเยอะมากแล้วก็มึงเก่งมากที่แบบผ่านทุกสิ่งมาได้ และตัดสินใจที่จะทำคอนเสิร์ตนี้เพราะตอนแรกไม่อยากทำเพราะว่ากลัวไม่มีคนมาดูจนสุดท้ายถ้าได้ดูแปลว่ามึงทำสำเร็จเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องคิดอะไรมากก็ขึ้นเวทีแล้วก็สวัสดีครับผมชื่อ TJ นะครับ Your Boy TJ เต๋าเกิดวันที่ 20 สิงหาคม 2535 ชื่อจริงชื่อจิรายุทธ พโลประกาศน้ำหนัก 75 สูง 178 ระวังลิฟต์วางมาทำนะครับจับสู้เซ็ตอะไรแล้วผมไปเซ็ตยาเซ็ตยานี่นะผมมาเซ็ตไม่ได้ถ้าผมไปเซ็ตแล้วเมียผมเขาจะด่าผมต้องสายคีนมากินเบียร์ได้ถ้าไปเอาไปยามุกแบบเนี้ยเมียผมเอาไม่ค่อยให้เอ้ยจำว่าไงจำเป็นโปรโมเตอร์แล้วกันโอเคเมียพี่โตแบบไม่ค่อยให้แต่เมียผมเป็นใจดีแบบว่าอะไรก็ได้เนี่ยพูดสักพักเดี๋ยวโดนวีนพอวีนเสร็จปุ๊บกลับบ้านไปปุ๊บนี่กูก็โดนตีนแบบว่าตีนเมียมีวิตามินขอโทษกำลังจะไปดูแบบทำไทยซีนทำไทยซีนกำลังร้องอยู่แต่ผมไม่เท่าไหร่ผมกำลังฮู้ตอนนี้นะไม่รู้จักชลบุรีโฟล์ครับอยู่นี่เอาไปในพี่จงพี่จงว่าโอเคเอาไปเลยพี่จงถ้าผมแรปเร็วๆว่าเดี๋ยวก็ตามพวกพี่งงแต่ว่าน้ำมันยังไม่จมไม่เมาผมเดินไม่ตรงโจนินโจนินแบบว่าผมน่ะโดนจริงผมน่ะแรปติดเลยแล้วเหมือนก็โดนจินผมน่ะแบบว่าหมายหัวเหมือนก็โดนยิงแบบว่าโดนยิงแบบว่าโดนยิงผมน่ะโดนจริงแล้วลองมาฟังดนตรีแรปสดครับพี่แรปสดกับพี่โอ๊ตตอนนี้พวกเราก็อยู่กับพี่สิงโตบอกเลยว่าร้านแม่งโอ้โหเพลงที่แม่งใหญ่เหมือนกับคำโตพวกเราฟังแล้วก็ร้องว่าเย็ดโดอย่าไปเดินอะไรอย่าเดินอะไรอย่าเดินอะไรวันนี้น่ากลัวใส่สบายเฮ้ยทำไมต้องมานั่งคอยเฮ้ย
ต้องรอขึ้นเพลงสุดท้ายบ๊ายบาย ใครได้มันจะชอบ my style gangster โซไม่ต้องทาย and no tire look into my eye ตาแดงบอกกันเลยคือว่าได้ now baby don't cry เอาแบบมาใจร้าย you and I จบยังไม่ดีมันน่าเสียดาย so let me hit you one more time make you smile จำได้ไหม used to be mine กันนี่กับใครit's sunny day ไงเธอกับ by now ไม่ได้ไง shine my girl I ride